เคยไหมคะที่เรายอมทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่บั่นทอนจิตใจทนทำงานที่เกลียดหรือทนกอดธุรกิจที่ไปไม่รอดเพียงเพราะคำว่าเสียดายเวลาที่ผ่านมาในทางจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า sunk cost fallacy หรือหลุมพรางของต้นทุนจมหลุมพรางที่หลอกให้เรากอดของปลอมเอาไว้แน่นจนไม่มีมือเหลือไปคว้าของจริงเป็นเรื่องที่เจอกันได้บ่อยมากๆเลยนะครับในชีวิตคนเราใช่เลยค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ The Verse Decoded พอร์ตรหัสธรรมบทสวัสดีครับทุกท่านในตอนที่แล้วยมกะวรรคบทที่11เราพูดถึงคนแพ้ที่มองเห็นกระพี้เป็นแก่นและยอมทิ้งสัจธรรมไปเพียงเพราะอีโก้และหน้าตาทางสังคมนะคะในวันนี้เราจะมาถอดรหัสสมการที่เป็นขั้วตรงข้ามในยมกะวรรคบทที่12นี่คือคาถาที่ขออนุญาตนิยามว่าเป็นสมการของผู้ตื่นรู้ค่ะสมการของผู้ตื่นรู้ฟังดูน่าสนใจมากครับเบื้องหลังของคาถาบทนี้คือเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ชายหนุ่มอัจฉริยะ2 คนซึ่งต่อมาก็คือพระอัครสาวกซ้ายขวาของพระพุทธเจ้าตัดสินใจหันหลังให้กับสำนักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดละทิ้งอาจารย์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดและโยนต้นทุนชีวิตทั้งหมดทิ้งไปในพริบตาทันทีที่พวกท่านมองเห็นว่าสิ่งที่เรียนมาทั้งชีวิตนั้นมันเป็นแค่เปลือกโหคือตัดจบแบบไม่มีเยื่อใยเลยนะครับถูกต้องค่ะความฉลาดที่แท้จริงจึงไม่ใช่วัดกันที่ว่าพวกเรามีความรู้สะสมไว้มากแค่ไหนแต่วัดกันที่ว่าพวกเรามีสายตาที่เฉียบคมพอจะแยกแยะของจริงออกจากของปลอมและมีความกล้าหาญพอที่จะโยนของปลอมทิ้งไปได้เร็วแค่ไหนต่างหากฮะเป็นการวัดความฉลาดที่เฉียบขาดมากครับแล้วกลไกสมองแบบไหนที่ทำให้คนเรากล้าตัดสินใจเด็ดขาดได้ขนาดนั้นและเราจะสร้างตัวกรองเพื่อค้นหาแก่นแท้ในชีวิตของเราเองได้อย่างไรเตรียมพบกับจุดสูงสุดของปัญญาในการถอดรหัสพระคาถาบทนี้ไปพร้อมๆกันค่ะน่าติดตามมากครับวรรคบทที่12ซึ่งเป็นภาคต่อที่ทรงพลังมากๆเลยจากการถอดรหัสในครั้งที่แล้วนะคะเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพขออนุญาตอ่านตัวบทพระคาถาภาษาบาลีที่เป็นหัวใจสำคัญของการเจาะลึกในวันนี้ก่อนนะคะเชิญเลยครับสารัญจะสารโตยัตตวาอสารัญจะอสารโตเตสารังอธิคัจฉันติสัมมาสังกัปปะโคชราฟังจากเสียงอ่านบาลีเมื่อสักครู่เนี่ยสัมผัสได้ถึงความหนักแน่นและเด็ดขาดเลยนะครับใช่ค่ะรู้สึกถึงพลังบางอย่างเลยคือถ้าเราจะเข้าใจความเด็ดขาดเนี้ยให้ลึกซึ้งเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูจุดชนวนทางประวัติศาสตร์หรือที่ในคัมภีร์เรียกว่านิทานวัตถุเสียก่อนครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในยุคพุทธกาลครับตอนนั้นมีชายหนุ่ม2 คนชื่ออุปติสสะและโกลิตะอ๋อ2 ท่านนี้ก็คือพระสารีบุตรกับพระมหาโมคคัลลานะในเวลาต่อมาใช่ไหมคะถูกต้องเลยครับทั้งคู่เป็นศิษย์เอกระดับหัวกะทิของสำนักอาจารย์สัญชัยเวรัตบุตรซึ่งเป็นสำนักที่โด่งดังมากในยุคนั้นเลยนะครับสำนักนี้เขาสอนลัทธิที่เรียกว่าอมราวิเขปิกวาทครับชื่อลัทธิฟันดูเข้าใจยากจังเลยค่ะมันคืออะไรเหรอคะถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพในบริบทปัจจุบันแบบง่ายๆเลยนะครับมันคือวิภาสติวิธีแบบปลาไหลครับแบบปลาไหลคือยังไงคะเนี่ยลื่นไหลไปเรื่อยๆเหรอคะใช่เลยครับเน้นการโต้วาทีพลิกลิ้นซัดสายไปมาเพื่อเอาชนะวาทกรรมคือเน้นการสร้างตรรกะที่เถียงยังไงก็ไม่มีวันแพ้ครับแต่ว่าลึกลงไปแล้วเนี่ยกลับไม่มีแก่นสารอะไรที่จะนำไปสู่การดับทุกข์หรือแก้ปัญหาชีวิตได้จริงเลยมถ้าอย่างนั้นขอเปรียบเทียบแบบนี้ได้ไหมคะสำนักของอาจารย์สัญชัยเนี่ยก็เหมือนกับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ดูดีแต่กำลังจะเจ๊งอะค่ะฮะยังไงนะครับคือเปลือกนอกดูหรูหรายิ่งใหญ่มีพนักงานเยอะเป็นที่นับหน้าถือตาในสังคมแต่อุปติสสะและโกริตะซึ่งเปรียบเหมือนผู้บริหารระดับท็อปขององค์กรเนี่ยเขามองทะลุตัวเลขเรารู้ว่าบริษัทนี้ไม่มีอนาคตไม่มีโปรดักที่เป็นแก่นแท้จริงๆเป็นแค่การทำการตลาดไปวันๆนะคะโอ้โหเป็นภาพที่ชัดเจนมากครับเห็นภาพบริษัทใหญ่ที่กลวงอยู่ข้างในเลยใช่ไหมคะแล้ววันหนึ่งอุปติสสะบังเกิญไปเจอพนักงานจากบริษัทอื่นคือท่านพระอัสสชิได้ฟังวิสัยทัศน์สั้นๆแค่ประโยคเดียวที่ว่าทำเหล่าใดเกิดแต่เหตุอุปติสสะรู้ทันทีเลยว่านี่แหละคือแก่นที่ตามหามาทั้งชีวิตก็เลยกลับไปชวนโกริตะและพนักงานในทีมอีก250 คนยื่นใบลาออกแบบสายฟ้าแลบเลยค่ะเป็นอุปมาที่ทำให้เห็นไดนามิกของเหตุการณ์ชัดขึ้นมากเลยครับและสิ่งที่น่าสนใจที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์นี้เนี่ยไม่ใช่แค่การลาออกของลูกศิษย์นะครับแต่คือปฏิกิริยาของ CEO หรืออาจารย์สัญชัยต่างหากครับ
CEO เขารับมือยังไงคะพนักงานแห่ลาออกขนาดนี้คือเมื่ออุปติสสะและโกริตะไปชวนอาจารย์สัญชัยให้ไปหาพระพุทธเจ้าด้วยกันเนี่ยอาจารย์สัญชัยปฏิเสธเด็ดขาดเลยครับโดยให้เหตุผลแบบนี้ครับเขาบอกว่าในโลกนี้คนโง่มีมากกว่าคนฉลาดเพราะฉะนั้นคนโง่จงมาหาเราส่วนคนฉลาดที่มีน้อยจงไปหาพระสมณโคดมเถิดตอบแบบนี้เลยเหรอคะฟังดูมีความอีโก้สูงมากเลยนะคะเนี่ยใช่ครับแต่ว่าในมุมมองทางจิตวิทยาปรากฏการณ์นี้ไม่ได้แปลว่าอาจารย์สัญชัยแค่อวดดีนะครับแต่มันอธิบายด้วยงานวิจัยคลาสสิกของเดวิดดันนิงและจัสตินครูเกอร์หรือที่พวกเรารู้จักกันในชื่อดันนิงครูเกอร์อีเฟกครับ อ๋อที่บอกว่าคนไม่เก่งมักจะคิดว่าตัวเองเก่งใช่ไหมคะใช่เลยครับ มันคือภาวะที่สมองของมนุษย์เราขาดอภิปัญญา หรือ metacognition ครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ จิตใจขาดกระจกสะท้อนเงาตัวเองอะครับทำให้ประเมินตัวเองสูงเกินจริง และมองเห็นอสาระ ซึ่งก็คือเรื่องไร้สาระ ลาบยศหน้าตาทางสังคม ว่าเป็นสาระ หรือสิ่งที่มีคุณค่าสูงสุดในชีวิตไปซะอย่างนั้น เดี๋ยวนะคะลองนึกภาพตามความเป็นจริงนะคะเอ่อมันไม่ง่ายเลยเนาะที่เราจะทิ้งสถานะเบอร์หนึ่งของสำนักใหญ่ที่คนนับถือทั้งเมืองเพื่อไปเป็นน้องใหม่ในสำนักอื่นสิ่งนี้แหละค่ะที่เชื่อมโยงกับ sunk cost fallacy หรือความเสียดายต้นทุนจม ใช่ครับ มนุษย์เราส่วนใหญ่ไม่กล้าทำแบบพระอัครสาวกทั้งสองท่านหรอกครับ นั่นสิคะ พวกเรามักจะติดกับดักความคิดที่ว่า อุตส่าห์เรียนมาตั้งลาน หรืออุตส่าห์ปั้นสำนักนี้มากับมือ จะทิ้งสเตตัสตรงนี้ไปได้ยังไง ทีนี้อะไรคือความแตกต่างระหว่างการรู้จักผิวเผิน กับการรู้แจ้งจนทำให้พวกท่าน กล้าตัดต้นทุนจมทิ้งได้แบบไม่ใยดีขนาดนั้นคะ คำตอบของความกล้าหาญนี้เนี่ยซ่อนอยู่ในรากศัพท์ของพระคาถาบทนี้เลยครับ ถ้าเราเจาะลึกลงไปที่คำว่าสาระ ในภาษาบาลีดั้งเดิมแปลว่าแก่นไม้ครับ อ๋อ แก่นไม้เลยนะคะ ใช่ครับ หรือส่วนที่แข็งที่สุดของต้นไม้ที่ไม่แปรเปลี่ยนตามกาลเวลา ซึ่งในความหมายเชิงนามธรรมก็คือ ความจริงแท้นั่นเองครับคัมภีร์อัตถกถาได้จำแนกสาระหรือแก่นแท้ไว้ถึง 7 ระดับด้วยกันนะครับ มีอะไรบ้างคะทั้ง7ระดับ เริ่มตั้งแต่ศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ปรมัตถธรรม และสูงสุดเลยก็คือนิพพานครับ ไล่ระดับจากพื้นฐานไปจนถึงจุดสูงสุดเลยนะคะ แล้วอสาระล่ะคะ ส่วนคำว่าอสาระก็คือขั้วตรงข้ามครับ หมายถึงกระพี้ไม้ เปลือกนอก ทิฏฐิ ลาบยศสรรเสริญ ซึ่งเป็นสิ่งที่แปรปรวนผุพังได้ง่ายครับคำนี้เป็นกริยาปุพการ ไม่ใช่แค่การรู้จำแบบท่องหนังสือ หรือการเข้าใจเชิงตรรกะนะครับ แล้วมันแปลว่าอะไรคะถ้าไม่ใช่แค่การจำ มันแปลว่า การตระหนักรู้อย่างเบ็ดเสร็จ ผ่านประสบการณ์ตรง หรือ experiential realization ครับ เหมือนเราไม่ได้แค่จำได้ว่าแอปเปิลรสชาติเป็นยังไง แต่เราได้กัดและรับรสชาติมันจริงๆ เมื่อรู้ชัดแล้วเนี่ยจึงนำไปสู่คำว่าอธิคัตฉันติ ซึ่งหมายถึงย่อมบรรลุถึงหรือครอบครองแก่นสารนั้นได้โดยสมบูรณ์ครับ อ๋อ คือไม่ได้แค่รู้ทฤษฎีแต่ลงมือปฏิบัติจนเข้าถึงแก่นจริงๆ แต่ว่าตรงเนี้ยมีจุดหนึ่งที่น่าตั้งข้อสังเกตค่ะ ในคาถาบอกว่าต้องรู้ว่าสาระคือสาระใช่ไหมคะ ผม และต้องรู้ว่าอสาระคืออสาระด้วย ฟังดูย้อนแย้งนะคะทำไมการรู้แค่ของจริงถึงไม่พอคะ สมมุติว่าพวกเราเข้าป่าไปหาแก่นไม้ ถ้าเราเจอแก่นไม้แล้ว เราก็หยิบแก่นไม้นั้นกลับบ้านไปเลยสิทำไมต้องเสียเวลาไปทำความเข้าใจเปลือกไม้ หรือศึกษาของปลอมให้เสียเวลาด้วยล่ะคะ เป็นมุมมองที่ชวนคิดมากครับ แต่ในมิติของญาณวิทยาหรือปรัชญาที่ศึกษาเกี่ยวกับความรู้เนี่ย การที่เราจะเข้าถึงความจริงแท้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เราจำเป็นต้องมีศักยภาพในการปฏิเสธความเท็จอย่างเด็ดขาดด้วยครับ ปฏิเสธความเท็จหรอคะ ยังไงคะ เหตุผลก็คือ โลกใบนี้ไม่ได้วางแก่นไม้และเปลือกไม้แยกกันไว้อย่างชัดเจนซ้ายขวานะครับ โลกมันเต็มไปด้วยมายาการที่เอาเปลือกไม้มาทาสี เคลือบเงา แล้วติดป้ายหลอกพวกเราว่า นี่แหละคือแก่นไม้ที่ล้ำค่าที่สุด ฮะ พอโดนเคลือบมาเราก็เลยแยกไม่ออก ใช่ครับ ถ้าเรารู้จักแต่ของจริง แต่ไม่มีระบบภูมิคุ้มกันในการแยกแยะของปลอมเนี่ย วันหนึ่งเมื่อของปลอมถูกนำเสนอมาในแพคเกจจิ้งที่เย้ายวนใจ จิตของเราก็จะถูกหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า การเข้าใจอสาระ หรือการเห็นทะลุว่าเปลือกก็คือเปลือก จึงเป็นเงื่อนไขบังคับที่ขาดไม่ได้เลยครับ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้เราถูกโลกทางวัตถุปั่นหัวครับ โอ้โห เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ แปลว่าถ้าเราไม่รู้จักกลโกงของมิจฉาชีพ
ต่อให้เรารู้จักวิธีหาเงินอย่างสุจริตวันหนึ่งเราก็อาจจะโดนหลอกจนหมดตัวอยู่ดีใช่ไหมคะเป๊ะเลยครับภาพนั้นเลยพวกเราทุกคนมากในยกนี้ก็คือแล้วเราจะรักษาสถานการณ์รับรู้นี้ไว้ได้อย่างไรในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้าแบบนี้ซึ่งมันนำไปสู่คีย์เวิร์ดท่อนสุดท้ายของคาถาที่น่าจะเป็นหัวใจของการเจาะลึกในวันนี้เลยนั่นคือคำว่าสัมมาสังกัปปะโคจรใช่ไหมคะใช่เลยครับคำนี้ทรงพลังมากแปลความหมายรวมๆคือผู้มีความดำริชอบเป็นอารมณ์อันเป็นเที่ยวไปของจิตครับคำที่น่าสนใจมากๆในนี้คือคำว่าโคจรซึ่งในรากศัพท์เดิมหมายถึงทุ่งหญ้าที่วัวออกไปหากินครับทุ่งหญ้าที่วัวออกไปหากินฟังดูเห็นภาพเลยนะคะขออนุญาตลองเปรียบเทียบแบบนี้ดูนะคะสมองหรือจิตของเราเนี่ยก็เหมือนวัวตัวหนึ่งครับผมถ้าเราปล่อยวัวตัวนี้ไปเดินหากินในทุ่งขยะพิษซึ่งเปรียบเหมือนการไถโซเชียลมีเดียเสพดราม่าหมกมุ่นอยู่กับความโกรธการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นวัวตัวนี้ก็ต้องป่วยตายสมองเราก็พังถูกต้องครับถ้าเราตีกรอบล้อมรั้วให้วัวตัวนี้กินเฉพาะในทุ่งหญ้าออร์แกนิกซึ่งก็คือสัมมาสังกัปปะหรือความคิดที่ถูกต้องความคิดที่ไม่เบียดเบียนสมองของเราก็จะแข็งแรงและเข้าถึงแก่นสารได้ภาพนี้พอจะใช่ทุ่งหญ้าที่อาจารย์หมายถึงไหมคะเป็นภาพที่อธิบายคีย์เวิร์ดนี้ได้สมบูรณ์แบบมากครับและที่น่าทึ่งคืออุปมาเรื่องทุ่งหญ้าของจิตที่มีอายุกว่า 2,500 ปีนี้เนี่ยดันไปสอดคล้องกับการค้นพบทางประสาทวิทยาศาสตร์หรือ neuroscience ในยุคปัจจุบันแบบไร้รอยต่อเลยครับว้าวโยงไปถึงวิทยาศาสตร์สมองได้เลยเหรอคะใช่ครับขออนุญาตเชื่อมโยงผ่าน3กลไกหลักทางสมองโดยจะไม่ใช้ตัวย่อทางวิทยาศาสตร์ให้ปวดหัวนะครับแต่เราจะมาดูว่าระบบมันทำงานยังไงดีเลยค่ะเชิญเลยค่ะประเด็นแรกคือศูนย์ประเมินคุณค่าของสมองครับสมองส่วนหน้าของเรามีหน้าที่ประเมินว่าอะไรคือสาระอะไรมีคุณค่าแท้จริงงานวิจัยด้านการสแกนสมองพบกลไกที่น่าสนใจมากครับคือเมื่อมนุษย์เรารู้สึกถูกคุกคามหรือต้องการปกป้องอีโก้ของตัวเองสมองส่วนที่ประเมินคุณค่าตามความเป็นจริงจะลดการทำงานลงทันทีครับเดี๋ยวนะคะแปลว่าเวลาที่พวกเรากำลังเถียงกันคอเป็นเอ็นในที่ประชุมเพียงเพื่อจะเอาชนะและปกป้องหน้าตาของตัวเองสมองของเราในวินาทีนั้นก็คือตาบอดต่อความจริงไปแล้วใช่ไหมคะถูกต้องเลยครับเราสูญเสียความสามารถในการมองเห็นแก่นไปเลยแต่ในทางกลับกันนะครับเมื่อมนุษย์เราลดละอัตตาหรือลดความรู้สึกเป็นตัวตนลงศูนย์ประเมินคุณค่าขั้นสูงกลับทำงานพุ่งทะยานขึ้นครับหมายความว่ายิ่งเราละทิ้งตัวตนเรายิ่งเห็นความจริงได้ชัดเจนขึ้นครับโหเป็นกลไกที่ Amazing มากค่ะแล้วกลไกที่2ล่ะคะกลไกที่2เกี่ยวเนื่องกับทุ่งหญ้าและวัวโดยตรงเลยครับสมองมนุษย์มีเครือข่ายการทำงานหลักๆอยู่3ระบบแรกคือเครือข่ายสภาวะพักมันจะทำงานตอนที่เราเหม่อลอยคิดวนเวียนกังวลถึงอนาคตหรือเสียดายอดีตนี่แหละครับคือทุ่งขยะพิษที่อยู่อาศัยหลักของกิเลสและอสาระทุ่งขยะพิษที่ทำให้จิตเราป่วยนี่เองใช่ครับส่วนระบบที่2คือเครือข่ายการรู้คิดขั้นสูงที่ใช้โฟกัสเป้าหมายหรือก็คือทุ่งหญ้าออร์แกนิกของเรานั่นเองครับและระบบที่3สำคัญที่สุดครับคือเครือข่ายสวิตช์ตรวจจับมันทำหน้าที่เป็นเหมือนรั้วไฟฟ้าคอยกระตุกเตือนครับรั้วไฟฟ้าเหรอคะมันทำงานยังไงคะคืองานวิจัยชี้ให้เห็นเลยว่าผู้ที่ฝึกเจริญสติอย่างสม่ำเสมอหรือผู้ที่มีสัมมาสังกัปปะเนี่ยจะมีรั้วไฟฟ้าตัวนี้ที่แข็งแรงมากครับพอจิตเริ่มทะเลถลายพาวัวไปกินหญ้าพิษรั้วไฟฟ้าจะช็อตเบาๆให้เรารู้ตัวและดึงจิตกลับมาสู่ทุ่งหญ้าออร์แกนิกได้แทบจะในทันทีครับขอขยายความตรงรั้วไฟฟ้าหรือสวิตช์ตรวจจับนี้สักนิดนะคะในชีวิตจริงเนี่ยเวลาที่พวกเราเผลอไถหน้าจอโทรศัพท์ไปเรื่อยๆเป็นชั่วโมงแล้วจู่ๆก็มีความคิดแวบขึ้นมาว่าเอ๊ะนี่เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยเสียเวลาจังความรู้สึกแวบนั้นนั่นแหละคือการทำงานของเครือข่ายสวิตช์ตรวจจับที่พูดถึงใช่ไหมคะถูกต้องที่สุดเลยครับความรู้สึกขึ้นมานั่นแหละครับคือรั้วไฟฟ้าทำงานแต่ปัญหาคือถ้าเราไม่เคยฝึกสติรั้วไฟฟ้าของเราจะไฟตกครับวัวจะเดินทะลุรั้วไปกินขยะพิษต่อเป็นชั่วโมงโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยน่ากลัวจังเลยค่ะวัวกินขยะพิษจนพุงกลางเลยทีนี้ใช่ครับซึ่งนี่นำไปสู่กลไกสมองประเด็นที่3ที่อธิบายว่าทำไมการตัดต้นทุนจมถึงยากเย็นนักนั่นคือเรื่องของการทำงานตามสัญชาตญาณความเคยชินเทียบกับพฤติกรรมมุ่งเป้าหมายครับ2 อย่างนี้ต่างกันยังไงคะอสาระหรือสิ่งไร้สาระมักจะถูกขับเคลื่อนด้วยสมองส่วนลึกที่ทำงานตามสัญชาตญาณครับ
ทำไปโดยไม่ต้องใช้พลังงานคิด เหมือนการขับรถกลับบ้านเส้นทางเดิมๆ แค่ทำไปตามความเคยชิน แต่การจะก้าวข้ามไปหาสาระ เราต้องใช้พฤติกรรมมุ่งเป้าหมาย ซึ่งสั่งการจากสมองส่วนหน้า เพื่อไปลบล้างนิสัยเก่าครับ อ๋อ แปลว่ามันต้องใช้พลังงานความตั้งใจสูงกว่าปกติ ใช่เลยครับ การจะเปลี่ยนสวิตช์จากสัญชาตญาณดิบ มาสู่เป้าหมายที่แท้จริงได้ จึงต้องอาศัยเจตจำนงที่แข็งแกร่งมากๆครับ วิทยาศาสตร์สมองล้ำลึกมากค่ะ แต่ในความเป็นจริง มนุษย์ทำงานอย่างพวกเราไม่ได้มีเครื่องสแกนสมองติดอยู่ที่บ้าน เราจะนำความรู้นี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันแบบจับต้องได้อย่างไรบ้างคะ เพราะสิ่งที่อธิบายมา มันมีกลิ่นอายของการบำบัดทางจิตวิทยาในยุคปัจจุบันเลยค่ะ เชื่อมโยงได้ดีมากครับ กระบวนการในพระคาถาบทเนี้ยตรงกับหลักการของการบำบัดความคิดและพฤติกรรม หรือ Cognitive Behavioral Therapy ที่เรียกสั้นๆว่า CBT ที่จิตแพทย์ใช้กันทั่วโลกเลยครับ CBT นี่เอง คนทำงานน่าจะคุ้นเคยคำนี้กันดีเลยค่ะ ครับผม หัวใจของ CBT คือการประเมินค่าทางความคิดใหม่ มนุษย์เรามักจะตกหลุมพรางที่เรียกว่า การทำนายอารมณ์ผิดพลาดครับ เรามักจะคิดไปเองว่า ถ้าได้ตำแหน่งนี้ได้เงินเดือนเท่านี้ ได้แก้แค้นคนนี้ เราจะมีความสุขมหาศาล อ่าฮะ วาดฝันไว้สวยงามมาก แต่พอได้มาจริง มันกลับว่างเปล่าไงครับ การทำ CBT จึงเป็นการปรับโครงสร้างเจตจำนงใหม่ ให้เห็นพฤติกรรมเหล่านั้นเป็นเพียงอสาระ เพื่อทลายความเชื่อผิดๆครับ ถ้าพูดถึงการจัดการอารมณ์และประเมินความคิดใหม่เนี่ย นึกถึงกระบวนการทางจิตวิทยาที่เรียกว่า การเรียกชื่ออารมณ์ หรือ affect labeling ค่ะ คือแค่วันที่รู้สึกแย่ๆ เราหยุดแล้วระบุอารมณ์ตัวเองได้ว่า อ้าว นี่เรากำลังโกรธอยู่นี่นา หรือระบุได้ว่าสิ่งที่ทำอยู่นี้มันคืออสาระนี่ เท่านี้อารมณ์รุนแรงมันก็ลดลงแล้ว แต่สงสัยเรื่องกลไกเบื้องหลังค่ะทำไมแค่การตั้งชื่อให้มันถึงไปทำลายพลังของความโกรธหรือความโลภได้ล่ะคะ เป็นคำถามที่เจาะลึกถึงรากเลยครับ กลไกของมันอธิบายด้วยเรื่องของการจัดสรรพลังงานในสมองครับ คือสมองมนุษย์มีเลือดและออกซิเจนจำกัดใช่ไหมครับ ค่ะ เมื่อเรากำลังโกรธจัด เลือดจะสูบฉีดไปที่ศูนย์กลางความกลัวและอารมณ์ดิบ แต่ทันทีที่เราพยายามจะเรียกชื่ออารมณ์นั้น เราต้องใช้สมองส่วนหน้า ซึ่งเป็นศูนย์กลางของตรรกะและภาษาในการประมวลผลคำศัพท์ครับ อ๋อ แปลว่าพลังงานมันถูกดึงไปใช้อีกที่หนึ่ง ใช่เลยครับ สมองจำเป็นต้องดึงเลือดและพลังงานจากศูนย์กลางอารมณ์มาจ่ายให้ศูนย์กลางตรรกะแทน เราไม่สามารถใช้อารมณ์ดิบขั้นสุด และใช้ตรรกะขั้นสูงไปพร้อมๆกันได้ครับ เข้าใจเลยค่ะ การเรียกชื่ออารมณ์จึงเป็นการตัดเสบียงดับไฟอารมณ์โดยอัตโนมัติ นี่คือกลไกทางชีววิทยาของการรู้ว่าอสาระคืออสาระ ตามพระคาถาเป๊ะๆเลยครับ เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ แค่เราดึงพลังงานมาที่ตรรกะ อารมณ์ดิบมันก็ฝ่อไปเอง ทีนี้เพื่อให้พวกเราเห็นภาพการประยุกต์ใช้ในวงกว้างขึ้น เราลองมาสรุปแนวทางปฏิบัติในชีวิตจริงสัก 3 ด้านดีไหมคะ เริ่มจากด้านแรกเลย คือการรับมือกับยุคที่เรียกว่า attention economy หรือยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันคอยจะแย่งชิงความสนใจของเราตลอดเวลาค่ะ ในยุคนี้เนี่ยการรับมือที่ดีที่สุด คือการทำการตรวจสอบบัญชีจิตใจ หรือ mental auditing ครับ ตรวจสอบบัญชียังไงคะ เหมือนทำบัญชีรายรับรายจ่ายไหมคะ คล้ายๆกันครับ แต่เปลี่ยนเป็นบัญชีความสนใจ ทุกครั้งที่เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ให้หยุดแล้วถามตัวเองว่าคอนเทนต์ที่เรากำลังจะเสพหรือดราม่าที่เรากำลังจะเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยมันคือสาระที่ช่วยพัฒนาปัญญา หรือมันเป็นแค่อสาระที่หล่อเลี้ยงอีโก้ กระแทกใจคนติดโซเชียลมากค่ะ เราต้องกล้าที่จะตีกรอบทุ่งหญ้าให้สมองใหม่ครับโดยการตัดขาดหรือ unfollow สิ่งที่เป็นพิษทิ้งไปให้หมด อย่าปล่อยให้วัวของเราไปกินขยะพิษทุกเช้าตอนตื่นนอนครับ เห็นด้วยมากๆค่ะ ส่วนด้านที่ 2 คือเรื่องของสุขภาพจิตสำหรับคนที่กำลังติดอยู่ในวังวนของความเศร้า การคิดวนซ้ำๆหรือรู้สึกว่า move on ไม่ได้ ขออนุญาตนำเสนอกฎของประสาทวิทยาศาสตร์ข้อหนึ่งที่เรียกว่า Hipps Law ค่ะ กฎข้อนี้ว่ายังไงหรอครับ กฎนี้อธิบายง่ายๆว่าเซลล์ประสาทที่ทำงานพร้อมกัน จะเชื่อมต่อกันให้แข็งแรงขึ้นค่ะ สมมุติว่าสมองคือป่าทึบ ถ้าเราเดินซ้ำๆบนเส้นทางของความโกรธ และความคิดลบ เส้นทางนั้นจะกลายเป็นถนนใหญ่ที่เดินง่ายเลยล่ะค่ะ อ๋อ คือยิ่งย้ำคิดย้ำทำเส้นทางลบๆก็ยิ่งแข็งแรง
ถูกต้องค่ะ แต่ถ้าเราจงใจสร้างสัมมาสังกัปปะ คือล้อมรั้วให้จิตอยู่ในความเมตตา ความคิดที่ไม่เบียดเบียนบ่อยๆเส้นทางแห่งความโกรธที่ไม่ได้ถูกใช้งาน ก็จะค่อยๆมีต้นไม้ใบหญ้าขึ้นปกคลุม จนเลือนหายไปเองตามธรรมชาติ กลไกนี้เรียกว่า synaptic pruning ค่ะ การเยียวยาบาดแผลทั้งใจจึงไม่ใช่การไปนั่งลบความจำแต่คือการสร้างถนนเส้นใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิมค่ะ โหเป็นการเปรียบเทียบเรื่องการสร้างวงจรประสาทใหม่ที่งดงามและเห็นภาพมากครับ ขอบคุณค่ะ แล้วด้านที่3ล่ะคะ ด้านที่ 3 ด้านสุดท้าย ผมขอมองในมุมของการทำงานและการเป็นผู้นำองค์กรแล้วกันครับ ทักษะที่สำคัญที่สุดของผู้นำยุคนี้คือการบริหารที่ขับเคลื่อนด้วยคุณค่าที่แท้จริง หรือ value driven leadership ครับ ผู้นำที่เก่งต้องมีปัญญาพอที่จะเห็นว่าการเมืองในออฟฟิศหรือการรักษาหน้าตาจอมปลอมเนี่ยมันคืออสาระ มันไม่ได้มีประโยชน์กับองค์กรจริงๆเนอะ ใช่ครับ และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องกล้าทิ้งต้นทุนจมทางธุรกิจครับ ถ้ารู้ว่าโปรเจกต์ไหนมันไม่ใช่ มันไปต่อไม่ได้ ผู้นำต้องไม่ทำตัวเหมือนอาจารย์สัญชัย ที่กอดสำนักที่กำลังจะพังไว้เพียงเพราะอีโก้ แต่ต้องกล้าหาญแบบอุปติสะและโกริตะ ที่กล้าเดินออกมายอมรับความจริง และเปลี่ยนทิศทางองค์กรไปสู่แก่นสารที่แท้จริง โดยไม่แคร์ว่าใครจะมองยังไงครับ ชัดเจนมากค่ะ ถ้าให้สรุปขมวดปมทั้งหมดสำหรับการเจาะลึกในวันนี้เนี่ย ปัญญาที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันที่ปริมาณความรู้ แต่คือการมีระบบนิเวศในสมองที่แข็งแรงพอ จะแย่งชิงพื้นที่คืนจากอสาระ และกล้าที่จะโยนเปลือกไม้ที่คนทั้งโลกบอกว่ามีค่า ทิ้งไปอย่างไม่ใยดี เพื่อพาจิตใจของพวกเราไปวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าที่ถูกต้องและปลอดภัยค่ะ ก่อนจะจากกันไป ผมมีมุมมองหนึ่งอยากฝากให้ทุกท่านลองนำไปคบคิดต่อนะครับ ได้เลยค่ะ ลองสำรวจชีวิตของพวกเราดูนะครับว่า วันนี้มีอาสาระหรือต้นทุนจมอะไรบ้าง ที่เรากำลังกอดมันไว้แน่น จนไม่มีมือเหลือไปคว้าแก่งที่แท้จริงของชีวิต ทันทีที่พวกเรากล้าปล่อยมือจากเปลือก สาระอันล้ำค่าก็รอให้เอื้อมไปสัมผัสอยู่ตรงหน้าแล้วครับ เป็นมุมมองทิ้งท้ายที่กระตุกต่อมความคิดได้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้เข้าถึงผู้อื่นด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางถอดรหัสไปกับพวกเราในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ